คำที่ใช้ในบริบทของการทำลายล้างโลกนั้นมีอยู่หลายคำไม่ว่าจะเป็นอาร์มาเกดดอนอะโพคาลิปส์หรือแลกนาร็อกส่วนในภาษาไทยก็มีทั้งวันสิ้นโลกวันพิพากษาวันโลกาวินาศและวันแห่งการชำระล้างหรือการสิ้นสุดของการเวลาซึ่งความหวาดกลัวต่อการมาถึงซึ่งวันสิ้นสุดของการเวลาส่งผลให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาผู้คนต่างพยายามคาดเดากันว่าวันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่รวมถึง7คำทำนายที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ที่พยากรณ์ถึงวันสิ้นโลกในแต่ละพื้นที่ยุคสมัยและบริบทที่แตกต่างกันแต่ก็โชคดีที่คำทำนายเหล่านี้ยังไม่เกิดขึ้นจริงครับ 1. คำทำนายของสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 3สมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 3เป็นที่รู้จักในฐานะหนึ่งในสมเด็จพระสันตะปาปาผู้ทรงอำนาจและมีอิทธิพลมากที่สุดในยุคกลางโดยในช่วงที่พระองค์ดำรงตำแหน่งนี้ตั้งแต่ปี 1198 ถึง 1216 นั้นได้ทรงขยายขอบเขตของสงครามครูเสดและทำสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อกอบกู้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์ในปี 1216สมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 3ทรงทำนายการเสด็จมาครั้งที่ 2 ของพระเยซูคริสต์เอาไว้โดยเชื่อมโยงกับการขยายตัวของศาสนาอิสลามโดยพระองค์นิยามความนิยมในศาสนาอิสลามที่เพิ่มขึ้นว่าเป็นรัชสมัยของกลุ่มต่อต้านพระเจ้าและเป็นเหตุให้เชื่อว่าการเสด็จมาครั้งที่ 2ใกล้เข้ามาแล้วอย่างแน่นอนโดยเนื้อหาสำคัญในคำพยากรณ์ระบุว่าเรายังวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงประทานหมายสำคัญว่าความดีกำลังจะกลับมาอวสานของสัตว์ร้ายตัวนี้กำลังใกล้เข้ามาแล้วตามหนังสือวิวรณ์ Book of Revelation ของนักบุญยรจะสิ้นสุดลงในอีก666ปีซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ600ปีแล้วจากคำทำนายสามารถตีความได้ว่าการเสด็จมาครั้งที่2ของพระคริสต์และจุดสิ้นสุดของโลกจะเกิดขึ้นในอีก666ปีหลังจากการถือกำเนิดของศาสนาอิสลามในปี618ซึ่งจะตรงกับปี 1284 ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าคำทำนายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริง 2. คำทำนายเรื่องน้ำท่วมโลกของโยฮันเนส สเตปเลอร์ในปี 1499 โยฮันเนส สเตปเลอร์นักดาราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ชาวเยอรมันเคยทำนายไว้ว่าในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 1524 โลกจะจมลงใต้น้ำหลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่โดยการคำนวณของเขานั้นอิงตามการเคียงกันของดาวเคราะห์หลายดวงในกลุ่มดาวปลาที่เป็นสัญลักษณ์ของราศีมีนจักรราศีธาตุน้ำคำทำนายดังกล่าวถูกตีพิมพ์เป็นจำนวนมากกว่า 100 ฉบับเผยแพร่ไปทั่วยุโรปก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ฝูงชนซึ่งความโกลาหลนี้เอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจต่อเรือเป็นอย่างมากเนื่องจากผู้ที่มีกำลังทรัพย์ต่างก็สั่งต่อเรือเพื่อเตรียมรับมือมหาอุทกภัยที่กำลังจะมาถึงเช่นกรณีของขุนนางเยอรมันคนหนึ่งที่สั่งต่อเรือ3ชั้นบนแม่น้ำไรน์เมื่อวันในคำทำนายมาถึงได้เกิดฝนตกลงมาปรอยๆแม้จะเล็กน้อยแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดการจลาจลขึ้นบริเวณด้านข้างเรือหรู3ชั้นของขุนนางเยอรมันเพราะผู้คนต่างก็ยื้อแย่งกันขึ้นเรือจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายรวมทั้งขุนนางที่ถูกขว้างก้อนหินใส่จนเสียชีวิตก่อนที่ในเวลาต่อมาจะพบว่าฝนที่ตกโปรยปรายลงมานั้นไม่ได้ร้ายแรงมากไปกว่าที่เป็นอยู่และก็ไม่มีวี่แววว่าจะก่อให้เกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นอันว่าคำทำนายนั้นไม่เป็นความจริงถึงกระนั้นสเตปเลอร์ก็ไม่ได้หมดกำลังใจเขายังคงคำนวณวันสิ้นโลกขึ้นมาใหม่อีกครั้งในปี 1528 แต่ณเวลานั้นชื่อเสียงของเขาก็หมดความน่าเชื่อถือลงไปมากแล้ว 3. คำทำนายของลัทธินิยมมิลเลอร์วิลเลียมมิลเลอร์นักบวชและครูสอนศาสนาชาวอเมริกันได้เริ่มเผยแพร่ความเชื่อทางศาสนาขึ้นช่วงกลางศตวรรษที่ 19 รู้จักกันในชื่อมิลเลอริซึมหรือลัทธินิยมมิลเลอร์ด้วยการตีพิมพ์เอกสารมิลเลอร์ไรท์เผยแพร่ความเชื่อของเขาไปทั่วทวีปอเมริกาเหนืออย่างรวดเร็ววิลเลียมมิลเลอร์ยังทำนายเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่ 2 ของพระเยซูคริสต์ว่าจะเกิดขึ้นในปี 1843 หรืออย่างช้าที่สุดก็คือในวันที่ 22 ตุลาคม ปี 1844 ทั้งยังกล่าวอีกว่าระหว่างการเสด็จมาโลกจะถูกไฟเผาผลาญและจะมีผู้ที่ได้รับเลือกไม่มากนักให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์โดยมีพระคริสต์อยู่เคียงข้างซึ่งคำทำนายดังกล่าวของมิลเลอร์นั้นเกิดขึ้นจากการศึกษาบทที่ 8 ในหนังสือดาเนียลหรือพระธรรมดาเนียลที่มีคำพยากรณ์ประกาศไว้ว่าจนกระทั่ง 2,300 วันแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ใน
น่นอนว่าสาวกลัทธิหรือบรรดามิลเลอร์ไลท์ที่มีจำนวนมากถึง 100,000 ถึง 500,000 คนต่างก็เชื่อถือในคำทำนายวันสิ้นโลกนี้แต่เมื่อถึงกำหนดเวลาตามคำทำนายก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นและผ่านพ้นไปโดยที่พระคริสต์ไม่ได้เสด็จมาซึ่งสร้างความผิดหวังครั้งใหญ่ต่อเหล่าสาวก 4. ก๊าซพิษจากดาวหางฮันเล่ดาวหางฮันเล่ถูกค้นพบในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 โดยนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษเอ็ดมันด์ฮันลีย์ดาวหางคาบสั้นหรือดาวหางที่มีระยะเวลาในการโคจรรอบดวงอาทิตย์น้อยกว่า 200 ปีสามารถมองเห็นได้จากโลกในทุกๆ 75-79 ปีโดยในรอบ 200 ปีที่ผ่านมาปรากฏขึ้นในปี 1835 1918 และ 1986 การมาถึงของดาวหางฮันเล่ในปี 1910 ได้กลายมาเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเนื่องจากผู้คนทั่วโลกจำนวนไม่น้อยเชื่อว่าดาวหางจะนำไปสู่การทำลายล้างโลกโดยทฤษฎีนี้เกิดขึ้นจากการค้นพบก๊าซพิษชนิดหนึ่งที่อยู่ในส่วนหางของดาวหางที่เรียกว่าไซยาโนเจนสารประกอบทางเคมีที่มีลักษณะเป็นก๊าซไม่มีสีมีกลิ่นฉุนและเป็นพิษสูงเมื่อประกอบเข้ากับตำแหน่งของดาวหางฮันเล่ในปี 1910 ที่ส่วนหางจะเฉียดผ่านโลกพอดีทำให้นักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสกามีเฟรมมาริยงออกมาประกาศว่าก๊าซพิษจะทำให้ชั้นบรรยากาศอิ่มตัวและอาจทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกดับสูญได้คำประกาศดังกล่าวนำไปสู่การเกิดอุปทานหมู่ยอดขายหน้ากากป้องกันก๊าซพิษทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นในขณะที่พวกฉวยโอกาสไร้ศีลธรรมก็เริ่มทำสินค้าจำพวกยาและร่มต่อต้านดาวหางออกมาสู่ท้องตลาดซึ่งแน่นอนว่าในท้ายที่สุดแล้วดาวหางฮันเล่ก็เคลื่อนผ่านโลกของเราไปโดยที่ไม่มีผลกระทบร้ายแรงใดๆเกิดขึ้น 5. คำทำนายวันสิ้นโลกของ Harold Camping Harold Camping วิศวกรโยธาเกษียณอายุที่ผันตัวมาเป็นนักจัดรายการวิทยุและผู้เผยแพร่ศาสนาชาวอเมริกันเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายวิทยุคริสเตียนเพื่อการศึกษาในชื่อ Family Radio ขึ้นในปี 1958 ซึ่งในเวลาต่อมาเครือข่ายวิทยุในแคลิฟอร์เนียนี้ก็มีจำนวนผู้ติดตามทั่วโลกเพิ่มมากขึ้นต่อมาในปี 1992 Camping ได้ทำนายวันสิ้นโลกครั้งแรกออกมาโดยเขาเขียนไว้ในหนังสือชื่อ 1994 ว่าพระคริสต์จะเสด็จกลับมาในวันที่ 6 กันยายน ปี 1994 ซึ่งคำทำนายมาจากความเชื่อของแคมปิ้งที่ว่าในพระคัมภีร์เต็มไปด้วยเบาะแสที่เป็นตัวเลขเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาของพระเยซูซึ่งต้องอาศัยการถอดรหัสตีความแต่เมื่อเดือนกันยายนตามคำทำนายมาถึงและผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นแคมปิ้งก็ออกมายอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นและแก้ไขผลการคำนวณใหม่เป็นวันที่ 29 กันยายนและวันที่ 2 ตุลาคมตามลำดับรวมถึงการประกาศคำทำนายที่แพร่หลายที่สุดของแคมปิ้งที่ว่าความปิติยินดีจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2011 และการสิ้นสุดของโลกจะมาถึงในวันที่ 21 ตุลาคม ปีเดียวกันเพื่อเผยแพร่คำทำนายดังกล่าวแคมปิ้งกับคณะหมดเงินหลายล้านดอลลาร์ไปกับป้ายโฆษณา 5,000 ป้ายและรถบรรทุกอีก 20 คันแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นตามคำทำนายเหมือนเดิมในที่สุด Harold Camping ก็ยอมรับว่าทุกสิ่งที่เขาทำล้วนผิดพลาดพร้อมกับประกาศลาออกจากวงการการพยากรณ์วันโลกาวินาศ 6. Y2K วันสิ้นสุดสหัสวรรษในช่วงยุคมิลเลนเนียมได้เกิดความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วจากสิ่งที่เรียกว่าบั๊ก Y2K หรือข้อผิดพลาด Y2K ซึ่งจะเป็นความผิดพลาดทางคอมพิวเตอร์ที่อาจนำไปสู่การล่มสลายของสังคมเป็นวงกว้างต้นต่อของบั๊ก Y2K เริ่มต้นมาจากช่วงทศวรรษที่ 1960 ที่มีการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาครั้งแรกซึ่งโปรแกรมเมอร์ระบุข้อมูลปีปฏิทินด้วยตัวเลข2หลักแทนที่จะเป็น4หลักเพื่อประหยัดพื้นที่หน่วยความจำยกตัวอย่างเช่นปี 1999 ก็จะเขียนเป็น 99 ดังนั้นเมื่อถึงปี 2000 คอมพิวเตอร์ก็จะตีความเป็น 00 สิ่งนี้ก่อให้เกิดความกังวลว่าระบบจะไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างปี 2000 กับ 1900 ได้และเริ่มใช้วันที่ไม่ถูกต้องปัญหาดังกล่าวอาจจะทำให้ระบบล้มเหลวในวงกว้างสร้างความหายนะให้กับโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์ทั่วโลกได้ส่งผลให้ผู้คนเริ่มเชื่อกันว่าเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2000 ระบบคอมพิวเตอร์จะล่มและนำไปสู่เหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆตั้งแต่เครื่องบินตกสงครามนิวเคลียร์และการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจจนในที่สุดหลายคนนั้นก็เชื่อว่าสังคมมนุษย์กำลังจะถึงการละอวสาน
แน่นอนว่ารัฐบาลและบริษัทต่างๆทั่วโลกไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงนี้ขึ้นพวกเขาใช้เงินจำนวนมหาศาลซ่อมแซมระบบคอมพิวเตอร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาด Y2K ขึ้นส่งผลให้ในวันที่ 1 มกราคมปี 2001 สามารถผ่านพ้นมาได้อย่างราบรื่น 7. วันสิ้นสุดปฏิทินมายาคือวันโลกาวินาศชนเผ่ามายาหรือมายันแห่งทวีปอเมริกาใต้เป็นอารยธรรมที่มีความซับซ้อนและมีพัฒนาการล้ำหน้าที่สุดในอเมริกายุคก่อนการมาถึงของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสซึ่งเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดประมาณคศวรรษที่ 6 ชาวมายาไม่เพียงแต่พัฒนาภาษาเขียนของตัวเองขึ้นมาเท่านั้นแต่ยังเป็นนักโหราศาสตร์และนักคณิตศาสตร์ที่มีพรสวรรค์พัฒนาระบบปฏิทินให้ซับซ้อนและแม่นยำได้อย่างไม่น่าเชื่อโดยปฏิทินเมโสอเมริกันลองเคาท์หรือปฏิทินแบบนับยาวเมโสอเมริกาที่ชาวมายาใช้นั้นกำหนดวันสิ้นสุดเอาไว้ที่ 21 ธันวาคม ปี 2012 หลังจากครบรอบระยะเวลา 5,126 ปี ซึ่งการสิ้นสุดวงจรนี้ถูกหลายคนตีความว่าเป็นการทำนายถึงวันโลกาวินาศประเด็นดังกล่าวได้กลายเป็นประเด็นยอดนิยมของสื่อมวลชนทันทีเมื่อใกล้ถึงวันที่ทำนายไว้จนสร้างความหวาดวิตกไปทั่วโลกผู้เชี่ยวชาญกับนักประวัติศาสตร์หลายคนได้ออกมาปฏิเสธทฤษฎีนี้และชี้แจงว่าแม้กระทั่งชาวมายาเองก็ไม่ได้ชี้แนะว่าการสิ้นสุดของปฏิทินเป็นสัญญาณของอาร์มาเกดดอนหรือวันสิ้นโลกแต่อย่างใดมันเป็นเพียงการสิ้นสุดของวงจรและเริ่มต้นรอบใหม่เท่านั้นเรื่องราวการตีความทั้งหมดนั้นล้วนเป็นเพียงความเข้าใจผิด